สวัสดีทุกท่านครับกลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นขวดขวดโค้กครับขวดโคคาโคล่า1.25 ลิตรนะครับจะนำมาทำเป็นที่ให้น้ำสัตว์ให้อาหารครับให้ไก่ให้เป็ดครับเป็นขวดแบบเล็กๆนะครับผมวางในสวนวางในอะไรให้เป็ดให้ไก่มาคุยเขี่ยกินได้ครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากขวดพลาสติกครับขวดโค้กครับ